สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะนะครับวันนี้เป็นขวดโคคาโคล่าขวดโค้กครับ1.5 ลิตรนะครับจะใช้ในส่วนของคอขวดกับฝานะครับทำเป็นที่ใส่ทิชชู่แกนทิชชู่ในห้องน้ำครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดโคคาโคล่าครับผม